สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาทำเยลลี่แตงโมแฟนตาซีเด้งดึงเยลลี่สีสันสดใสที่เข้ากับหน้าร้อนเป็นเมนูเยลลี่แสนน่ารักจากโปเม่ภาค1เล่ม6นาเยลลี่หลากสีสันแห่งเทศกาลวันเด็กซึ่งมีวัตถุดิบได้แก่น้ำส้มเข้มข้นผงวุ้นน้ำหวานรสสลัดน้ำเปล่าแล้วก็มะนาวค่ะมาเริ่มทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะขั้นตอนที่1ผ่าครึ่งแตงโมตักเนื้อออกจนเหลือแต่เปลือกเริ่มจากผ่าครึ่งแตงโมในแนวยาวแล้วก็เอามาคว้านเนื้อออกด้วยช้อนซึ่งถ้าน้องๆใช้ช้อนค่อยๆคว้านเนื้อแตงโมออกมาโดยหมุนมือเป็นวงกลมแบบนี้เราก็จะได้เนื้อแตงโมออกมาเป็นลูกกลมๆเหมือนไอศครีมเลยล่ะค่ะคว้านให้เหลือแต่เปลือกแบบนี้เลยค่ะต่อมาขั้นตอนที่2เราจะมาต้มน้ำใส่ผงวุ้นและน้ำผลไม้ทำเยลลี่สีแดงกันตั้งหม้อบนเตาด้วยไฟปานกลางใส่น้ำเปล่าลงไป2ถ้วยตวงผสมให้เข้ากับผงวุ้น1ช้อนโต๊ะคนให้ละลายต้มจนกระทั่งน้ำเดือดจัดแล้วต้มต่อไปจนครบ1นาทีจากนั้นให้ปิดไฟแล้วก็ใส่น้ำส้มเข้มข้นครึ่งถ้วยตวงกับน้ำแดงรสสลัดอีกครึ่งถ้วยตวงเช่นกันค่ะจากนั้นก็คนน้ำวุ้นแล้วก็น้ำหวานให้ละลายเข้าด้วยกันทั้งหมดพอเข้ากันดีแล้วเพื่อเพิ่มรสชาติให้อร่อยยิ่งขึ้นเติมน้ำมะนาวอีก1ลูกและสุดท้ายเพื่อให้วุ้นเซ็ตตัวเร็วขึ้นให้เติมน้ำเย็นลงไป2ถ้วยตวงค่ะและแล้วก็มาถึงขั้นตอนที่3คือการเทวุ้นใส่เปลือกแตงโมเอาไปแช่เย็นให้เซ็ตตัวแล้วหั่นเป็นชิ้นเสียบไม้และเพื่อให้ได้เนื้อวุ้นที่ใสสวยงามก่อนที่จะเอาไปเทใส่เปลือกแตงโมเราก็จะกรองก่อน1ครั้งแล้วก็เอาแตงโมที่เราคว้านเนื้อไว้เรียบร้อยแล้วออกมาค่ะใส่วุ้นที่เราผสมเอาไว้เมื่อกี้นี้ลงไปให้เต็มเปลือกแตงโมเลยทีนี้ก็เหลือแค่รอให้วุ้นเซ็ตตัวด้วยการนำไปแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาประมาณ1ชั่วโมงค่ะเมื่อวุ้นเซ็ตตัวเรียบร้อยแล้วเราก็จะได้วุ้นในแตงโมแบบนี้แหละค่ะต่อไปก็มาหั่นแตงโมให้เป็นชิ้นสามเหลี่ยมกันผ่าแตงโมครึ่งลูกออกมาให้เป็น4ส่วนแบบนี้แล้วเราก็จะหั่นออกมาเป็นชิ้นสามเหลี่ยมแบบนี้ได้เลยค่ะพอได้แตงโมชิ้นสามเหลี่ยมแล้วเราก็จะเอามาเจาะรูที่เปลือกแบบนี้แล้วก็ใส่ไม้ไอติมเข้าไปทำหลายๆชิ้นแล้วก็เอาไปจัดจานให้น่ารักกันเถอะเรียบร้อยแล้ว